ยื้อมันนั่งเต็มหน้าห้องเลยดูมันนั่งคอยเต็มหน้าห้องเลยดูมีใครนี่น่ายังเลยเว้ยนี่อันนี้นอนกวางประตูเลยนี่นางแดงนางเรียมนอนกวางประตูเลยนี่มันดักแกงโจรสลัดนู่นมันนั่งคอยอะไรเลยเว้ยมันนั่งถ่ายยังเลยเว้ย